แกะข้างในลูกไปดีครับยกไปเลยลูกเลือกคนไปลูกไม่รู้เหมือนกันนะบ้านแกะเลยครับแกะหมดเลยฮะจะได้ดูว่ามีอะไรบ้างตัวโต๊ะไปไว้เป็นตัวหนึ่งครับเด็กของเราจะมีเยอะเลยนะจากอันเดียวเราจะได้เพิ่มได้ไหนเทคเกอร์เนาะว่าแคมเบอรีนเราเยอะ
เลยเนี่ยขยับมาที่แถวหลังเลยกันเรียบกันจริงๆเป็นแบบ small this nothing but big drum or big bass จริงๆเป็น for children ใช่ รื่นโมเด็กหายบ้าแล้วเด็กร้องก็เลยค่ะไม่เป็นไหมคะไม่เป็นไหมแล้วก็หน่อยอาจารย์เชิญเลยครับให้นักเรียนคนทำเขาก่อนอื่นนะครับผมในฐานะผู้ผ่านนักเรียนวัดตันเตยนะครับก็ขอต้อนรับทางคณะเขาเรียกว่าไงกลุ่ม
ครับหรือว่าจะให้ผมแนะนำว่ากลุ่มอะไรโรงเรียนดนตรีสันติ โรงเรียนดนตรีสันติอันนี้คือกลุ่มโรงเรียนดนตรีสันตินะครับเขาได้มอบดนตรีผ่านมาทางครูเอนะครับได้ประสานกับทางครูเอเขามอบอุปกรณ์ดนตรีทั้งหลายเนี่ยให้กับพวกเราในการนี้ก็ทางโรงเรียนก็ขอบคุณมากนะครับคือโรงเรียนเดี๋ยวผมขอเกริ่นโรงเรียนคร่าวๆนิดนึงนะครับก็ทำความเข้าใจครับโรงเรียนนี้จะมีอยู่2โรงเรียนนะครับก็คือนี่คือโรงเรียนหลักโรงเรียนแม่นะครับมีนักเรียนอยู่61 คนนะครับแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งห่างจากนี้ประมาณ7 กิโลนะครับเข้าไปข้างในนะครับเป็นโรงเรียนสาขานะครับมีจำนวนนักเรียนประมาณ23 คนทางนู้นก็จะเป็นนักเรียนชนเผ่าทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นนักเรียนคนไทย100%นะครับก็รวมทั้งหมดก็มีประมาณ89 คนแต่นี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ได้รับอุปกรณ์ดนตรีถึงแม้ว่าโรงเรียนจะไม่มีดนตรีนะครับแต่ว่าก็มีวิชาที่ต้องเรียนนะครับทั้งสองโรงเรียนก็คงจะถือว่าเป็นการพื้นฐานที่สำคัญนะครับในการต่อยอดในอนาคตก็ดูแล้วอุปกรณ์ก็คิดว่าเด็กน่าจะสนุกมาน่าจะได้ใช้ครับผมเพราะว่ามันรู้สึกเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของเด็กนะครับเป็นการเริ่มต้นก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับตรงนี้งานดีเลยผมว่าไม่ครับผมก่อนกันหมดเลยครับไม่ถ่ายรูปร่วมกันหมดไม่ใช่ไม่ I will take photograph I will lend pianoมีคอมเมนต์เชนโลมาจากรุ่นเด็กแล้วพอเท่ากับบ้านคือเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี่ยนะครับเราได้มาจากการจัดเป็นคอนเสิร์ตการกุศลของโรงเรียนเราจะจัดเป็นคอนเสิร์ตกันปีละครั้งเราก็จะได้เอาเงินที่ได้ทั้งหมดซื้อเป็นเครื่องดนตรีเป็นของกับโรงเรียนที่เขายังไม่มีก็คือเราจะกระจายไปปีละโลทีนี้ก็เห็นพี่ป้อมเขาก็ติดต่อมาทางที่นี่แล้วก็เลยว่าก็น่าจะเหมาะที่ว่าเราเป็นไม่มีหรืออาจจะมีก็อาจจะมีน้อยหรือไม่พอใช้ก็มีทั้งหมดคิดว่าการน่าจะเหมาะกับการก็เป็นอุปกรณ์พวกนี้รู้สึกว่าโรงเรียนน่าจะมีตรงนี้เขาก็ยืมไปใช้เดี๋ยวขอตัวแทนเด็กหน่อยเด็กก็ได้เอามอบอาจารย์ก่อนแล้วกันครับโชว์คีย์บอร์ดนะครับ1 2 3เห็นครับ1 2 3เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนนักเรียนหน่อยครับถึงทางนู้นด้วยเนาะโอเคด้วยนะครับทางคุณสาวมาด้วยลูกทั้ง3 คนเลยลูกมาทางฟังเติมด้วยลูกมาเนี่ย6 คนนี้ก็ได้ลูกมาเดี๋ยวมันถ่ายรูปร่วมกันก่อนฟังเติมมาเดี๋ยวเติม5 คนเลยมาเด็กๆมาถ่ายมาเติม5 คนลูกมาลูกมาเด็กมาแล้วเติม5 คนลูกเลยค่ะลูกเลยลูกได้ลูกเลย3 คนโมเดลลูกเลยค่ะไปโซ่คนละแล้วฟังพูดเลยลูกฟังพูดไปดูนะอันนี้ขยับถอยหลังนิดนึงลูกถอยหลังนี่ได้ลูกมาหน้าพอได้แล้วโอเค 1 2 3เช็คเดี๋ยวสิเอาคนละเมาทำแล้วโอเค 1 2 3กล้องเก็บไว้1 2 3
เคครับ1 2 3โอเคให้ยกปุ๊บดีด้วยว่ามองไม่ให้เหรอโอเค1 2 3โอเค1 2 3โอเคครับผมโอเคขอบคุณครับเฮ้ยมีเยอะที่นี่ฮะชอบไหมหรอกชอบเป็นไง คุณโชว์ทำเสียงดังไหมเสียงดังเพราะว่ามีเยอะที่นี่อ่ะคู่กันเลย พี่ป้อมไม่ได้แทน โอเคแล้วก็เต้นด้วยปะคุณทำได้กูไม่อายเมื่อนั่งนี่โอเคจับมือเมื่อนี่ไปทำไมไม่มีที่มากมายเล่นไม่เป็น I think you want to take it out from the plastic later. Well, I think we ought to have a conga right the way around with all the kids following. Yeah, you can do that. Will you explain? I will set up down here. All the kids following down here. Yes? Okay. Will you explain to the head? ลำบากก็อ่อน โอเค บอกว่าให้เราอ่อนทีหลังไปตบมือกันนะครับ โอเคพายตามคนไปเดี๋ยวเลยจะไปด้วยคุณเล่นได้ไหมไม่ได้ได้ครับคุณอายไหม
Yes? Say thank you. คุณทุกท่านนะคะหนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดป่าตองขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะสวัสดีครับทุกคนสวัสดี Hello My son ค่ะ เป็นโรงเรียนวัดบางเตย กินหวานสบายดีนายคนไทยคนไทยใหญ่ไทยใหญ่โอ้ไม่คนลาวใช่ทำไมCome in. คนไทยคนไทยไม่ใช่เป็นอะไรพม่าไทยใหญ่ไม่ใช่ค่ะยูรีกินหวานภาษาไทยใหญ่ได้คุณเกิดที่ไหนในห้องสอบผมเกิดที่ลาชิโอรู้จักไหมลาชิโอจังหวัดชันใช่โรแลนด์โรแลนด์ คิวข้าวไหมโอ้คิวบานบานJump here. Jump here. Why don't you just hand out some? Just give it to the kids.
give it to the kids to ป .6 ติดสอบเนาะ ไม่แน่ just hand out some instruments ไม่ for แน่ the เดี๋ยวพวก kids to พี่ play. จะมาอีกรอบประมาณเทอมหน้าเนาะ Don't know. อ๋อพอโรงเรียนไม่เป็นไรเดี๋ยว Yeah, it'll be too chaotic because they're about to eat พี่ lunch. เดี๋ยวจะเอาขนมหวานๆมาฝากนะครับ And when I asked one kid, when I เดี๋ยว just เอา asked แปรง if สี they were ฟันยา hungry, สีฟัน one มา kid ให้ด้วยเดี๋ยวเอาลูกบอลมาให้เดี๋ยวเอาลูกวอลเลย์บอลมาให้เอาเนตมาให้นะครับ เดี๋ยวก็ถ้าพวกพี่เสร็จงานคอนเสิร์ตใหญ่ก่อน ก็จะมีเงินเยอะ ก็เดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวจะมาทำประตูห้องน้ำทำห้องน้ำให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาขนมหวานๆมาฝากอยากกินไหมยังไงแล้วเจอกันครับ ไม่จะไม่พูดไม่ Come on, you're in. อยากกินขนม Oh, canon. Oh. Maybe high fun. Maybe high fun. แล้วเจอกันครับ เจอกันครับโอเคนะ เป็นคนไทยอะไรคนเดียวไม่มีที่นี่โอเคคิดว่าคุณไทยกินข้าว ไปทำข้อสอบก่อนลูก